สวัสดีค่ะสาวๆหวังว่าสาวๆจะสบายดีกันนะคะตอนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนแห่งความรักแล้วนะคะวอร์มก็เลยจะมาทำวิดีโอ Get Ready with Me นะคะแบบออกไปเดทอะไรอย่างนี้หรือว่าไปในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะเอาละเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้วอร์มหน้าสดมากเลยนะคะวอร์มลงเดย์ครีมบำรุงผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างแรกนะคะที่วอร์มจะทำก็คือลง BB ครีมนะคะวันนี้จะมาใช้ BB ครีมกันเนาะก็คือของ Gino Macray นะคะ Heritage BB Premium Magic Cream นะคะวอร์มใช้เบอร์1นะคะที่เขาเรียกว่า Light Beige คือวอร์มซื้อตัวนี้นะคะตอนที่กลับไปเมืองไทยคราวที่แล้ววอร์มก็จะลงได้ทั่วใบหน้าเลยนะอย่างที่เห็นนะคะลงครึ่งนึงเนี่ยสาวๆก็เห็นเลยว่าแบบหน้าวอร์มเนี่ยไบรท์ขึ้นนะคะลงด้านนึงเกลี่ยให้เข้ากันนะคะน่าจะได้เนียนๆจริงๆเนี่ยใช้มือลงก็ได้นะแต่ว่าคือวอร์มติดใช้แปรงเวลเทคนิคนะคะมาลงก็อย่าลืมลงคอด้วยนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันลอยเนาะต่อมาเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์นะคะตัวโปรดของวอร์มก็คือ Maybelline Fit Me ช่วงนี้อยากบอกว่าใต้ตาดำมากนะคะเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่มีเดดไลน์นะคะที่จะส่งแอบสแตรกไปคอนเฟอเรนซ์อะไรอย่างนี้คือถ้าใครไม่เคยติดตามวอร์มนะคะคือวอร์มเรียนปริญญาเอกอยู่นะคะตอนนี้ที่อังกฤษนะคือเราต้องพยายามทำแลบแล้วก็ให้ได้รีซอลดีๆเพื่อที่จะแบบไปเขียนเปเปอร์แล้วก็ไปออกคอนเฟอเรนซ์อะไรอย่างนี้นะคะแต่คือปีนี้เนี่ยเป้าหมายของวอร์มคือวอร์มจะพยายามบาลานซ์ชีวิตปริญญาเอกแล้วก็ชีวิตนอกปริญญาเอกอย่างเช่นแบบอัด YouTube วิดีโออะไรเงี้ยวอร์มมีความรู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ยวอร์มเรียนหนักจนเกินไปแล้วก็แบบร่างกายสุดเลยก็เลยแบบว่าปีนี้เนี่ยกะว่าจะแบบจะเรียนไม่หนักมากจนเกินไปแล้วก็พยายามเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นเอาเวลาไปออกกำลังกายคลายเครียดอะไรอย่างนี้นะคะต่อมาเราก็จะมาเซตทุกอย่างกันด้วย Gino Macray นะคะแป้ง powder foundation วอร์มก็จะใช้พับของเขานะคะที่เขาเอามาให้ด้วยมาแปะตรงตาอย่างนี้นะคะจะได้ไม่เห็นใต้ตาดำของวอร์มนะคะก็บริเวณอื่นนะคะวอร์มก็ใช้แป้งของซูเปอร์มัมนะคะมันลงเอาล่ะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะที่เขียนคิ้วที่วอมจะใช้ก็คือของ Anastasia นะคะ Beverly Hills ในสี Medium Brown นะคะ Deep Brown Pomade คราวนี้นะวอมจะมาเขียนแบบคราวนี้นะวอมขอมาเขียนแบบโก่งนิดนึงแล้วกันเนาะให้มันดูแบบเซ็กซี่นิดนึงนะบรอนเซอร์ที่วอมจะมาใช้ในคราวนี้นะคะก็คือของ Rimmel London นะคะ Natural Bronzer นะคะในสี 025 Sun Glow นะคะจะใช้แปรงของ Supermum นะคะที่เป็นหัวตัดอย่างนี้มาคอนทัวร์ตรงบริเวณที่วอมคอนทัวร์เสมอนะคะก็คือตรงข้างๆหูนี้นะคะเวลาผ่านไปเร็วมากเลยเนาะรู้สึกว่าแบบเพิ่งปีใหม่ได้ไม่นานเองแล้วก็มากุมภาซะแล้วเป็นเดือนแห่งความรักนะคะวอมก็จะมาคอนทัวร์จมูกด้วยนะคะถึงเวลาแต่งตากันแล้วนะคะแพลเลตที่วอมจะมาใช้ในวันนี้นะคะก็คือของ Max and More นะคะ 8 Color Eyeshadow Palette มันจะเป็นแพลเลตที่ค่อนข้างแบบกลิตเตอร์นิดนึงนะสีที่วอมจะใช้นะคะก็คือสีนี้ก่อนเลยสีแบบเป็นออกค่อนข้างแชมเปญนะคะวอมก็จะมาลงตรงครึ่งในของตานะคะแตะๆไปนะคะมานะคะวอมก็จะมาใช้สีข้างๆนะคะสีแบบเป็นบรอนซ์นิดนึงวอมก็จะใช้นิ้วเลยนะมาลงง่ายดีมาลงตรงครึ่งนอกของตานะคะมันเป็นเกรเดียนขึ้นมานะวอมขอใช้แปรงเรียวเทคนิคนะคะมาเบลนด์นิดนึงตรงขอบนะจะได้ดูกลืนกันไปนะคะสุดท้ายนะคะวอมก็จะมาใช้สีนี้นะวอมจะมาติดแค่ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ปัดขึ้นไปแบบคัดเบ้านะคะเราก็ปัดแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะแล้วเราก็จะมากรีดตากันนะคะวอมจะทำออกมาเป็นแคทอายนิดนึงนะอันนี้คือเอมของวอมขึ้นไปนะคะตามลักษณะรูปตาของเรานะก็แบบนี้นะคะมีหางตานิดนึงเลยส่วนขอบตาล่างนะคะวอมก็จะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะมาไล่
ขอบตรงขอบน้ำตาด้วยนะละลายตรงข้างนอกอย่างนี้นะคะแล้วก็ขอบน้ำตาข้างในตาเนี่ยก็จะดูแบบเซ็กซี่นิดนึงแต่ว่าไม่ดุจนเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าใช้สีดำเนี่ยวอมคิดว่ามันดุเกินไปนะก็เลยใช้สีน้ำตาลเนาะแล้วก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะมาสคาร่าที่วอมใช้แล้วก็แนะนำเพื่อนๆตลอดเลยนะก็คือของ Maybelline นะคะ Push Up Angelแอปนี้ไปติดขนตามานะคะขนตาที่วอมใช้เนี่ยก็คือของ Girls with Attitude นะคะหาซื้อได้จากร้าน Lashes นะคะวอมคิดว่ามันสวยมากเลยนะใช้ได้เลยแบบฟุ้งฟิ้งดีไฮไลท์หัวตานะคะวอมก็จะมาใช้สีแชมเปญนะคะสีเดิมให้มันดูวิงนิดนึงก็ตาโตขึ้นเนาะblush on นะคะวอมจะเอามาผสมกันนิดนึงนะวอมจะใช้ของ Manhattan นะคะ Trio Effect Blush นะคะตัวนี้แล้วก็วอมจะมาตบท้ายด้วยตัวนี้นะตัวนี้นะคะมันก็จะมีอยู่3สีใช่ไหมวอมก็จะมาแบบวนเอา3สีมาผสมกันเลยนะวอมก็จะมาแบบวนตรงนี้เดี๋ยววอมอยากให้ลุคนี้แบบดูเขินอายนิดนึงวอมก็จะมาเริ่มตรงนี้นะคือถ้าเราลงบัตรออนใกล้ๆกึ่งตรงกลางข้างๆตานะคะมันจะดูเหมือนแบบเราเขินอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้ววอมก็ใช้แปรงอีกด้านหนึ่งนะคะมาลงบัตรออนตัวนี้นะลงทับแบบกรอบนอกนี้นะคะคือสีตรงนี้ก็จะดูแบบ intense นิดนึงแล้วก็มันก็จะดูเฟดไปนะคะลุคนี้นะคะวอมจะมาใช้ลิปสติกของ Golden Rose นะคะ Matte Lipstick Crayon นะคะแบบวอมจะเริ่มทาจากข้างในนะคือวอมเนี่ยทาไว้เป็นเบสนะคะแล้วก็วอมจะมาผสมสีกับ Revlon นะคะ Color Burst Matte Balm นี่สีนี้นะคะเป็นสี225 Sultry สุดท้ายนะคะขาดไม่ได้เนี่ยคือไฮไลท์นะไฮไลท์วอมจะมาใช้ของ MUA Undress Your Skin นะคะไฮไลท์เตอร์ในสี Pink Shimmer วอมอยากจะให้แบบสีแบบดูเป็นชมพูแล้วลูกนัวๆนิดนึงนะเพื่อเป็นการล็อกทุกอย่างให้เข้ากันก็จะต้องใช้แน่นอนนะคะ Urban Decay All Nighter คือใน Get Ready With Me อันนี้นะคือผมเนี่ยวอมทำผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะคือพอดีว่าออกไปกินข้าวกับเพื่อนๆมาเมื่อวานก็เลยทำผมไปก่อนไว้เลยนะคะรอนอันนี้นะคะวอมใช้ของ Versace นะคะทัวร์มารีนจัมโบ้เซรามิกนั่นแหละวอมกะว่าวอมจะแค่ใช้Batiste นะคะ Dry Shampoo แทนนะคะกินมันแล้วก็หวีนะคะเพื่อที่จะแบบเกลี่ยผงนะคะแล้วเมื่อวันก่อนนะคะทางแบรนด์ Daniel Wellington นะคะเขาส่งนาฬิกามาให้นะคะแบบ Limited Edition นะคะในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะนะคะเป็น Valentine Gift Set นะคะ Gift Set อันนี้นะคะเขาเรียกว่า Melrose นะคะอย่างที่สาวๆเห็นนะคะในเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นสี Rose Gold นะคะมีทั้งสายเหล็กแล้วก็สายหนังนะคะที่งามไปมากกว่านั้นนะคะเขาก็มีชามมาให้ด้วยนะคะเป็นชามแบบรูปหัวใจสายเหล็กของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีตัวล็อกแบบนี้แล้วก็หน้าปัดก็จะเป็นหน้าปัดสีขาวนะคะที่วอมเลือกสีโรสโกลนะคะเพราะว่าวอมเนี่ยมีสีเงินแล้วก็มีหน้าปัดสีดำของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะจากแบรนด์นี้แล้ววอมนะคะก็มีโค้ดโปรโมชั่นมาให้สาวๆได้ใช้กันด้วยนะคะก็คืออินนานะคะคือถ้าใครใช้โค้ดโปรโมชั่นนี้นะคะซื้อนาฬิกา Daniel Wellington ผ่านทางเว็บไซต์นะคะก็จะได้ราคาส่วนลดอีก 15% เลยนะคะแล้วสาวๆก็จะได้นาฬิกานี้ไปครอบครองนะคะเป็นของตัวเองเนาะสำหรับ Get Ready With Me ในวิดีโอนี้นะคะวอมก็จะมาแต่งตัวสไตล์แฟชั่นแล้วก็มาสไตล์นาฬิกานี้ไปพร้อมๆกันนะคะก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าวอมจะแต่งตัวยังไงกันเนาะ